เราก็ลุ้นทำได้ สวัสดีค่ะ ครับ วันนี้หนูขับรถผิดระเบียบมาโรงเรียน กระจกไม่มี ป้ายทะเบียนก็ไม่มี หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ครบเลย ผมบอกผมเสียทรงครับ พวกผมเสียทรงแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แค่วินาทีเดียวหมายถึงชีวิตหนูเลยนะ ไม่อยากกันรู้ว่าเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้หนูขับรถถูกระเบียบนะคะ มีกระจก มีป้ายทะเบียน แต่ครูสังเกตเห็นเมื่อกี้หนูเพิ่งมาใส่หมวกกันน็อกหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ ใช่ครับ นะครูขอตักเตือนนะคะ ครับ หนูควรจะสวมใส่หมวกกันน็อกออกมาจากบ้าน และระหว่างทาง เพราะหมวกกันน็อกไม่ใช่แค่กฎระเบียบหรือกฎหมาย แต่คือเกราะป้องกันชีวิตนะคะ ครับ สวัสดีค่ะรถหนูถูกระเบียบนะคะ มีกระจกรถเรียบร้อยที่ถูกต้องตามระเบียบเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะเชิญค่ะ หลังจากเลิกแถว ผมก็โดนเชิญผู้ปกครอง และทำทันบน เนื่องจากผมไม่สวมหมวกกันน็อกมาโรงเรียนเลย ครบ 3 ครั้ง และนี่คือสภาพของผมที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทหมดสภาพเลยครับ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ผมสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ละเลยการสวมใส่หมวกกันน็อกแล้วผมก็ได้เป็นแกนนำผู้ก่อการดี ร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย กับโรงเรียนชุมชนและสถานีตำรวจ